เขยจำใจสะใภ้จำยอมณคฤหาสน์หรูกลางเมืองหลวงบรรยากาศภายในดูวุ่นวายกว่าทุกครั้งเมื่อคุณหญิงสดใสเรียกลูกชายและแฟนสาวของลูกชายอีกคนเข้ามาพบแม่ตัดสินใจแล้วว่าพันธุ์จะต้องแต่งงานกับณภัสนะลูกฮะผมไม่ยอมหรอกครับจะให้ผมแต่งงานแบบกระทันหันแบบนี้ไม่ได้นะครับณภัสลุกพรวดขึ้นตอบกลับด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวใบหน้าขึงขังอย่างไม่พอใจสุดขีดใจเย็นก่อนสิลูกแม่มีเหตุผลต้องทำแบบนี้นะเหตุผลอะไรครับผมไม่เห็นเข้าใจในเมื่อผมมีแฟนอยู่แล้วจู่ๆจะให้มาแต่งงานกับแฟนน้องชายของตัวเองได้ยังไงครับณภัสโต้แย้งด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวจ้องมองแม่ของตนเองอย่างเอาเรื่องคุณหญิงสดใสถอนหายใจยาวพลางหันไปทางพันธุ์ที่นั่งก้มหน้านิ่งอยู่ข้างๆที่แม่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าพันธุ์กำลังตั้งท้องลูกของน้องชายของเราอยู่ณภัสชะงักไปทันทีก่อนที่สีหน้าของเขาจะเปลี่ยนเป็นตะลึงงันกับสิ่งที่ได้ยินอะไรนะครับพันท้องกับไอเดชน่ะเหรอใช่จ้ะลูกตอนนี้พันท้องได้3 เดือนแล้วพอน้องชายเธอรู้เขาก็รีบแต่งงานกับลูกสาวนายพลไปซะอย่างนั้นทิ้งให้พันอยู่คนเดียวแม่เลยคิดว่าการจะให้ลูกแต่งงานกับพันมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วคุณหญิงสดใสพยายามเกลี้ยกล่อมในขณะที่พันก็เอาแต่สะอื้นอยู่ข้างๆภาพของหญิงสาวที่กำลังอ่อนแอและบอบช้ำทำเอาณภัสนิ่งและอึ้งไปชั่วขณะแต่ผมไม่ได้รักพันสักหน่อยแล้วจะให้ผมมารับผิดชอบอะไรแบบนี้ได้ยังไงผมว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผมนะครับแม่ลูกลองคิดดูนะจ๊ะพันเป็นถึงลูกสาวเพื่อนรักของแม่ก็รักเธอเหมือนลูกอีกคนนึงคุณหญิงสดใสอ้อนวอนแววตาเต็มไปด้วยความหวังณภัสมองสลับไปมาระหว่างใบหน้าของแม่และพันที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเขานึกสงสารพันขึ้นมาจับใจถึงอย่างไรเธอก็เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้เพียงเพราะความไม่รับผิดชอบของน้องชายเขาผมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะครับแม่อย่างน้อยก็ให้เวลาผมตัดสินใจบ้างไม่ใช่กระทันหันแบบนี้ณภัสตอบในที่สุดก่อนจะเดินหนีจากไปเสียงฝีเท้าของณภัสห่างออกไปจากห้องรับแขกเหลือเพียงความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณพันเม้มปากคราบน้ำตายังคงอาบแก้มนวลอย่างห้ามไม่อยู่เธอรู้สึกผิดต่อครอบครัวของณภัสเหลือเกินแต่ในเมื่อตัวเองก็ไม่มีทางเลือกอื่นไม่ต้องร้องไห้แล้วลูกเชื่อป้าสิสุดท้ายณภัสก็ต้องยอมแต่งงานกับหนูแน่ๆคุณหญิงสดใสลูบปลอบประโลมคนในอ้อมกอดเบาๆพร้อมกับมองตามแผ่นหลังลูกชายคนโตด้วยแววตามีความหวังเธอคิดว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้วจริงๆแม้จะเป็นการบังคับให้ทั้งสองแต่งงานกันด้วยความจำยอมแต่เชื่อว่าสุดท้ายความรักก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นได้เองแต่คุณหญิงคงคาดไม่ถึงว่าการแต่งงานครั้งนี้จะนำพาเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตของลูกชายและลูกสะใภ้ขนาดไหนหลังจากได้ฟังเหตุผลจากคุณหญิงสดใสณภัสก็ได้แต่กุมขมับด้วยความปวดหัวเขาเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องนอนอย่างคิดหนักก่อนจะตัดสินใจโทรหาจอยแฟนสาวของเขาเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ณภัสเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้จอยฟังปลายสายเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนที่เสียงสะอื้นจะดังแว่วมาแล้วคุณจะทำยังไงจะแต่งงานกับเธอจริงๆหรอแล้วจอยล่ะคุณจะทิ้งจอยไปเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้แค่ว่าแม่อยากให้ผมรับผิดชอบพันธุ์เธอท้องกับน้องชายผม คนที่หนีไปแต่งงาน แต่ผมไม่มีทางทิ้งคุณไปหรอกนะจอย ผมยังรักคุณเหมือนเดิมณภัสปลอบประโลมแฟนสาวจนเธอหายร้องไห้ ก่อนจะวางสายด้วยความหนักใจ เขาไม่อยากสูญเสียความรักครั้งนี้ไปเลย แต่พอนึกถึงสีหน้าของแม่ที่อ้อนวอนขอร้องณภัสก็อ่อนลงทันที สุดท้ายเขาคงต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ในขณะเดียวกันพันธุ์ก็นั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในห้องของเธอ พยายามโทรหาเดชอีกครั้ง แต่ก็เจอแต่เสียงอีกฝ่ายที่ปฏิเสธ จนต้องฝากข้อความไว้แทน พี่เดชคะพันธุ์เอง พี่รับสายหนูบ้างได้ไหม หนูอยากคุยกับพี่จังเลย หนูเครียดมาก พี่หายไปไหนกันคะทำไมไม่มารับผิดชอบหนูและลูกเลย เสียงสะอื้นไห้ของพันธุ์ดังผ่านโทรศัพท์ไป แต่อีกฝ่ายกลับเงียบกริบ ไร้การตอบรับใดๆทั้งสิ้น พันธุ์จึงจำต้องวางสายด้วยความผิดหวังและเจ็บปวด ยิ่งนึกถึงชะตากรรมข้างหน้าที่คาดเดาไม่ถูกทำเอาพันธุ์ยิ่งสับสนหนักใจเข้าไปอีก เธอไม่รู้จะทำอย่างไง นอกจากต้องยอมรับว่าชีวิตนี้คงมีแต่ต้องจำยอมกับสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับเท่านั้น แม้ว่าทั้งณภัสและพันธุ์จะไม่ชอบใจกับการตัดสินใจครั้งนี้เท่าไหร่ แต่ด้วยสายใยที่ผูกพันกับครอบครัวทำให้ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากต้องก้าวเข้าสู่ชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความกดดัน อึดอัดและไม่มีความสุข เสียงเพลงเข้าจังหวะดังก้องทั่วงานเลี้ยงมั่น บรรยากาศเต็มไปด้วยแสงสียามค่ำคืน ผู้คนต่างมาร่วมงานแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตคู่ณภัสยืนเคียงข้างพันธุ์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มทักทายแขกเรือด้วยกิริยางามสง่าเขาพยายามแสดงออกราวกับเป็นเจ้าบ่าวที่มีความสุขที่สุดในโลกต่อให้ในใจจะรู้สึกแย่แค่ไหนก็ตามพันธุ์ก็ต้องฝืนยิ้มรับไหว้ตอบรับด้วยเช่นกันท่ามกลางสายตาอิจฉาตาร้อนของเหล่าแขกเรือที่มาร่วมงานคุณหญิงสดใสก็เช่นกันยินดีด้วยนะจ๊ะลูกป้าดีใจที่หนูตัดสินใจได้ถูกต้องรับรองเลยว่าชีวิตคู่ของหนูกับณภัสจะต้องมีแต่ความสุขอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะคุณป้าหนูจะตั้งใจทำหน้าที่ของเมียให้ดีที่สุดให้สมกับที่คุณป้าไว้วางใจค่ะป้าเชื่อมือหนูอยู่แล้วพ่อกับแม่หนูก็คงดีใจนะที่ได้เห็นหนูเติบโตเป็นสาวงามเพียบพร้อมและเป็นสะใภ้ที่ดีของบ้านนี้พันธุ์ได้แต่ยิ้มรับคำชมอย่างเก้อเขินส่วนณภัสก็พยักหน้าขอบคุณแม่ของตัวเองที่ช่วยกล่าวแทนเขาหันมาสบตากับพันธุ์นิดหนึ่งก่อนจะเม้มปากแน่นบังคับให้รอยยิ้มประดิษฐ์นั้นยังคงอยู่อย่างน้อยก็ต้องฝืนยิ้มต่อหน้าแขกคนสำคัญอีกมากมายที่พากันมาเฝ้ามองความสัมพันธ์แสนแปลกแยกนี้อย่างจับตาแต่แล้วใครบางคนก็เข้ามากระซิบที่ข้างหูของณภัสเฮ้ยณภัสมีแขกพิเศษของนายมางานนี้ด้วยนะใครล่ะก็จอยไงแฟนตัวจริงของนายน่ะไหนนายก็แต่งงานลองไปบอกลาเขาสักคำดีไหมก่อนที่นายจะกลายเป็นของคนอื่นไปตลอดกาลอะไรนะจอยมางานนี้ด้วยเหรอแล้วฉันจะไปหาเธอได้ยังไงในเมื่อต้องอยู่กับเจ้าสาวตลอดเวลาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้เองแค่รอสัญญาณจากฉันแล้วรีบออกไปหาจอยข้างนอกทันทีล่ะอย่าให้ใครจับได้นะณภัสพยักรับคำใจหนึ่งก็อยากไปพบจอยเหลือเกินแต่อีกใจก็รู้ว่ามันอาจเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มกัน
จะให้ทิ้งเจ้าสาวในงานแต่งของตัวเองได้อย่างไรในเมื่อสายตาของแขกเรือจับจ้องเขาทั้งคู่อยู่ตลอดเวลาคุณณภัสเรามาถ่ายรูปคู่กันหน่อยไหมคะทุกคนรออยู่อ๋อได้สิครับมาถ่ายรูปกันณภัสรีบกลับไปควงแขนพันทันทีและเอ่ยขอโทษขอโพยที่เผลอเมาแล้วหายไปพลางพาเธอเดินไปที่ซุ้มถ่ายภาพหน้างานพยายามหลีกเลี่ยงการเจอหน้าจอยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตลอดช่วงที่เหลือของงานเลี้ยงณภัสและพันธุ์ต้องฝืนยิ้มและแกล้งทำเป็นคู่รักหวานชื่นให้ดูดีตลอดเวลาซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งยากและทรมานใจสำหรับทั้งคู่เป็นอย่างยิ่งเพราะในเวลานี้ต่างฝ่ายต่างก็มีเรื่องในใจให้ต้องกังวลอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องณภัสที่แอบกระสับกระส่ายเพราะเห็นจอยยืนมองตนเองอยู่ไกลๆหรือพันธุ์ที่รอบมองมือถือเป็นพักๆรอคอยการติดต่อกลับจากเดทด้วยความหวังแม้จะทราบดีว่าเป็นไปไม่ได้แต่เธอก็ยังอดคาดหวังไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายงานเลี้ยงก็ผ่านพ้นไปด้วยดีท่ามกลางเสียงเชียร์ให้คู่บ่าวสาวจุมพิษกันบนเวทีทางคู่มองสบตากันนิ่งก่อนที่ณภัสจะก้มจูบแตะริมฝีปากเบาๆของพันธุ์เพียงชั่วครู่ก็ผละออกทันทีแม้จะเป็นจูบแผ่วเบาและเย็นชาแต่กลับแผ่ซ่านร้อนบูบวาบอย่างบอกไม่ถูกช่วงเวลาสั้นๆนั้นทำเอาหัวใจของทั้งคู่สั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนก่อให้เกิดคำถามในใจว่าความรู้สึกเหล่านี้คืออะไรกันแน่และมันจะนำพาชีวิตคู่แสนแปลกแยกนี้ไปสู่เส้นทางใดหลังจากงานแต่งงานผ่านพ้นไปชีวิตสมรสที่แสนอึดอัดของณภัสและพันธุ์ก็เริ่มต้นขึ้นต่างฝ่ายต่างตกลงใช้ชีวิตแยกห้องกันอย่างเงียบๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับอีกฝ่ายมากนักยกเว้นเวลาที่ต้องแสดงบทบาทคู่รักต่อหน้าคนในครอบครัวเท่านั้นวันหนึ่งระหว่างที่ณภัสแอบออกไปพบจอยอย่างลับๆเขาก็บังเอิญได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ของพันธุ์ที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในสวนหลังบ้านพี่เดชจะทิ้งหนูไปจริงๆหรอคะแล้วลูกของเราล่ะทำไมพี่ใจร้ายกับหนูขนาดนี้ณภัสชะงักนิดนึงก่อนจะย่องเข้าไปใกล้เห็นสภาพของหญิงสาวที่กำลังสะอื้นเสียใจปานจะขาดใจเขาอดสงสารเธอไม่ได้แต่ก็ไม่รู้จะเข้าไปปลอบประโลมอย่างไรจึงตัดสินใจหันหลังเดินจากไปเงียบๆพักใหญ่ต่อมาณภัสที่นั่งอ่านหนังสือในห้องทำงานก็ถูกเสียงในสายโทรศัพท์ดังขัดจังหวะณภัสคะพรุ่งนี้คุณว่างไหมคะจอยอยากไปเที่ยวทะเลเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วนะคะพรุ่งนี้นะครับก็ได้อยู่นะครับแต่ผมอาจไปได้แค่ครึ่งวันนะเพราะต้องรีบกลับมางานเลี้ยงที่บ้านน่ะแค่ครึ่งวันเหรอคะจอยอยากให้คุณอยู่กับจอยทั้งวันเลยขอโทษนะครับที่รักถ้าผมหายไปทั้งวันแม่ต้องสงสัยแน่ๆผมต้องคอยระวังตัวนะตอนเนี้ยงั้นก็ได้ค่ะอย่างน้อยจอยก็ได้เจอคุณบ้างดีกว่าไม่ได้เจอกันเลยณภัสถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่ตัวเองต้องแบ่งเวลาให้ทั้งเมียและแฟนเก่าซึ่งทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทนแต่ในจังหวะนั้นเองจู่ๆพันก็เปิดประตูเข้ามาในห้องพอดีเธอชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นณภัสแต่ก็พยายามทำหน้าไม่สนใจเดินไปที่ตู้เอกสารแล้วหยิบแฟ้มงานบางอย่างติดมือออกไปทว่าก่อนที่พันธุ์จะก้าวขาพ้นประตูณภัสก็ตัดสินใจเอ่ยปากถามขึ้นวันนี้ผมเห็นคุณคุยโทรศัพท์ในสวนน่ะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงได้ร้องไห้คุณไม่จำเป็นต้องสนใจหรอกค่ะนี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันแต่เราเป็นสามีภรรยากันนะถึงแม้จะไม่ได้รักกันแต่อย่างน้อยก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงบ้างพันหันขวับมามองด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะเม้มปากแน่นและเอ่ยด้วยเสียงห้วน
ถ้าคุณอยากรู้นักว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะผู้ชายที่ทำให้ฉันท้องทิ้งฉันไปพอใจหรือยังสิ้นเสียงตอบกลับของพันธุ์บรรยากาศในห้องก็ตกอยู่ในความเงียบงันสองสามีภรรยาที่แต่งงานด้วยความจำใจต่างสบตากันอย่างใคร่รู้อยากเข้าใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าถามต่อต่างพากันหงุดหงิดและครุ่นคิดไปคนละทางไม่นานนภัสก็เป็นฝ่ายถอนหายใจเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปใกล้พันธุ์แล้ววางมือบนไหล่ผมเสียใจด้วยนะที่คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ตั้งแต่นี้ไปเราก็ต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้คุณไม่ต้องเผชิญหน้ากับทุกคนอยู่คนเดียวอีกแล้วล่ะณภัสบีบไหล่พันธุ์เบาๆอย่างให้กำลังใจคนฟังได้แต่ก้มหน้านิ่งแต่หัวใจกลับอุ่นวาบด้วยความรู้สึกประหลาดขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงเสียงพูดสั่นเครือเบาหวิวของพันธุ์ทำเอาหัวใจณภัสกระตุกบูบเขามองใบหน้าของพันธุ์อย่างหวั่นไหวก่อนจะค่อยๆลดมือลงจากไหล่แล้วเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบเชียบทิ้งให้พันธุ์ยืนมองตามแผ่นหลังกว้างนั้นอย่างช่างใจสับสนกับความรู้สึกแปลกในใจของตัวเองหากแต่ทั้งคู่คงคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆในวันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มพัฒนาไปอีกขั้นหลังจากเหตุการณ์วันนั้นความสัมพันธ์ของณภัสและพันธุ์ก็ดูจะดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยอย่างน้อยทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยทักทายปราศัยกันบ้างไม่ได้เก็บตัวเงียบเหมือนเมื่อก่อนแม้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่แต่ก็เรียกว่าพัฒนาขึ้นจากเดิมมากทีเดียวอย่างเช่นวันนี้ขณะที่พันธุ์สารวนกับการถักผ้าอ้อมไหมพรมอยู่ในห้องนั่งเล่นณภัสก็แวะเข้ามาทักทายพร้อมกับถือกล่องของขวัญชิ้นโตมาด้วยพันธุ์วันนี้ผมไปช็อปมามีของมาฝากคุณกับลูกด้วยนะของอะไรเหรอคะทำไมกล่องใหญ่จังคุณลองเปิดดูก่อนสิณภัสยื่นกล่องใหญ่ให้พันธุ์เธอเลิกคิ้วมองอย่างสงสัยก่อนจะหยิบกล่องนั้นมาแกะออกดูแล้วก็ต้องอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจเมื่อข้างในเป็นเปลเด็กแบบพับได้ลวดลายอ่อนหวานน่ารักเอ่อคุณณภัสขอบคุณมากนะคะที่หามาให้แต่กว่าลูกเราจะได้ใช้ก็คงอีกนานเลยล่ะค่ะนี่ก็เพิ่ง3 เดือนเองโอ้ยใช่สิผมดันลืมคิดไปงั้นเอาไว้ให้ลูกโตอีกสักหน่อยค่อยเอามาใช้ก็แล้วกันแต่ผมก็เตรียมเสื้อผ้าเด็กอ่อนมาให้ด้วยนะอยู่ในกล่องอีกใบหนึ่งน่ะไซส์ตั้งแต่แรกเกิดถึง6 เดือนเลยคุณว่าโอเคไหมคราวนี้ถึงคราวพันธุ์ยิ้มกว้างเธอดีใจที่ณภัสเอาใจใส่ลูกมากขึ้นแม้บางครั้งจะซื่อบื้อบ้างแต่เธอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันน่ารักดีมากเลยค่ะเสื้อผ้าพวกนี้คงได้ใช้แน่ๆไหนขอดูหน่อยสิคุณเลือกลายอะไรมาให้ลูกบ้างพันหยิบเสื้อผ้ามาคลี่ออกดูก่อนจะหลุดหัวเราะคิกคักกับลายการ์ตูนบนเสื้อผ้าเด็กที่ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นแนวที่ผู้ชายชอบทั้งนั้นว่าไงชอบไหมผมตั้งใจเลือกแต่ละชิ้นเลยนะถามพนักงานหลายรอบกว่าที่จะตัดสินใจได้ชอบค่ะขอบคุณมากนะคะพันยิ้มหวานให้ณภัสก่อนจะเอื้อมมือไปลูบแก้มของเขาเบาๆด้วยความเอ็นดูทำเอาหนุ่มหล่อใจสั่นวาบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนพันอย่าลูบแก้มผมสิมันจะกระจี้น่ะอุ๊ยขอโทษค่ะหนูลืมไปว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อยพันชักมือกลับอย่างเร็วหน้าแดงก่ำด้วยความเขินคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะทำอะไรลงไปแบบนั้นส่วนณภัสก็ได้แต่หัวเราะแฮะๆกลบเกลื่อนความประหม่าในใจเช่นกัน
รู้สึกแปลกใจกับปฏิกิริยาตอบสนองของตัวเองอยู่ไม่น้อยหากแต่ว่ายังไม่ทันคุยต่อเสียงเรียกของแม่บ้านก็ดังขึ้นจากทางเข้าบ้านพอดีคุณพันธุ์คะข้างนอกมีแขกมาหาค่ะแขกใครเหรอคะป้าทำไมถึงมาหาหนูล่ะคะเขาบอกว่าชื่อคุณเดชนะคะมาขอพบคุณโดยตรงบอกว่าสำคัญมากเมื่อได้ยินชื่อคนที่ไม่คาดฝันหัวใจของพันธุ์ก็กระตุกวาบใบหน้าถอดสีจนซีดเผือดไปถนัดตาในขณะที่ณภัสขมวดคิ้วมุ่นด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งไอเดชทำไมจู่ๆถึงได้ย้อนกลับมานะแถมยังมาหาพันธุ์ถึงที่อีกต่างหากณภัสสบตาพันธุ์ก่อนจะผงกหัวให้เบาๆส่งสัญญาณว่าจะอยู่เคียงข้างเธอและพร้อมเผชิญหน้ากับเดชไปพร้อมๆกันไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีจุดประสงค์ใดก็ตามเสียงฝีเท้าของณภัสและพันธุ์ที่เดินลงบันไดหยุดอยู่ตรงหน้าประตูชายหนุ่มหันไปบีบมือเธอเบาๆเพื่อให้กำลังใจก่อนจะผลักประตูออกไปด้วยสีหน้าเคร่งครึมปรากฏร่างของเดชที่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เขาทำท่าจะก้าวเข้าหาพันธุ์แต่ถูกอีกฝ่ายผลักเอาไว้แกมาทำอะไรที่นี่ไอเดชผมก็มาหาพันธุ์น่ะสิเธอเป็นแฟนผมก็ต้องมาเยี่ยมเธอเป็นธรรมดาอ้อแล้วก็อยากมาดูลูกด้วยฮะตอนนี้พันธุ์เป็นภรรยาของฉันแล้วส่วนลูกฉันก็จะเลี้ยงเขาเหมือนลูกแท้ๆไม่ต้องมายุ่งแต่ไหนๆผมก็เป็นพ่อของเด็กคนนี้ยังไงก็ต้องรับผิดชอบบ้างใช่ไหมพันธุ์สะดุ้งโหยงเมื่อถูกเดชเรียกชื่อเธอก้มหน้างดไม่สบตาความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ในใจพลันทะลักขึ้นมาอีกครั้งพี่เดชคะหนูขอโทษนะคะที่ต้องเป็นแบบนี้ที่จริงหนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นภรรยาของพี่ณภัสหรอกแต่เป็นเพราะความจำเป็นของเราทั้งสองและครอบครัวของเราจริงๆงั้นเธอก็ไม่ได้รักเขานะสินะแล้วลูกของเราล่ะเธอจะเอาไปให้เขาเลี้ยงแทนผมนั่นเหรอผันเงียบไปไม่รู้จะตอบอะไรดีส่วนณภัสที่ยืนมองอยู่เงียบๆตั้งแต่ต้นในที่สุดก็ทนไม่ไหวต้องแทรกขึ้นมาทันทีพอได้แล้วนะอย่ามากดดันพันธุ์อีกเลยในเมื่อเธอตัดสินใจเลือกฉันไม่ใช่แกก็ต้องยอมรับและถอยออกไปซะยิ่งมาคาดคั้นความรู้สึกแบบนี้จะยิ่งทำให้พันธุ์เจ็บปวดมากขึ้นแกไม่เห็นใจเธอบ้างเหรอแล้วผมจะไปรู้เหรอว่าคนอย่างพี่จะดูแลพันธุ์ได้ดีพอหรือจะรักลูกของผมจริงๆฉันไม่ได้พูดเล่นนะพันธุ์คือภรรยาของฉันส่วนลูกที่เธอท้องอยู่ถึงจะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของฉันแต่ฉันก็พร้อมจะเลี้ยงดูเขาเหมือนลูกในไส้ต่อให้พันธุ์ไม่ได้รักฉันแล้วก็ตามแต่ฉันสัญญาว่าจะทำให้เธอและลูกมีความสุขส่วนแกถ้ายังไม่หยุดตื้อก็อย่ามาว่าฉันไม่เตือนนะณภัสพูดจบก็กำหมัดแน่นเหมือนพร้อมจะต่อยใส่หน้าเดชเบ๊ะปากด้วยความไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้าเถียงอะไรต่อเพราะเห็นสีหน้าจริงจังของอีกฝ่ายสุดท้ายเขาก็ได้แต่ส่งสายตาเครียดแค้นใส่ณภัสก่อนจะหันไปหาพันธุ์และพูดเสียงเฉียบว่าได้ในเมื่อเธอเลือกพี่ณภัสงั้นต่อไปก็อย่ามาขอความช่วยเหลือจากฉันอีกลูกก็เลี้ยงกันไปเองแล้วกันฉันไม่แคร์แล้วแต่ขอให้รู้ไว้ว่าสักวันเธอจะต้องเสียใจที่ทิ้งฉันแน่ๆพูดจบเดชก็เดินกระแทกเท้าจากไปอย่างหงุดหงิดปล่อยให้พันธุ์ยืนสะอื้นในอ้อมกอดของณภัสชายหนุ่มลูบหลังเธอเบาๆอย่างปลอบโยนแล้วกระซิบข้างหูไม่เป็นไรนะพันธุ์ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเอง
อย่าใส่ใจคำพูดของไอเดชเลย เราไปมุ่งมั่นทำหน้าที่พ่อกับแม่กันเถอะค่ะขอบคุณนะคะพี่ณภัสถ้าไม่มีพี่หนูคงผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้หนูสัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะไม่คิดถึงเขาอีกหนูจะตั้งใจทำหน้าที่ภรรยาและแม่ให้ดีที่สุดพันเงยหน้ามองณภัสอย่างอ่อนโยนแล้วยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่นมันเป็นรอยยิ้มที่ตรึงใจณภัสมากที่สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอเธอและทำให้ณภัสรู้อย่างแน่ชัดในตอนนี้ว่าหัวใจของเขาเต้นรัวขึ้นมาไม่ใช่เพียงความเห็นใจแต่เป็นความรู้สึกลึกซึ้งมากกว่านั้นทั้งคู่กอดกันอยู่ดังนั้นสักพักก่อนจะค่อยๆผละออกจากอ้อมกอดพลางยิ้มให้กันอย่างเขินอายแล้วเดินจูงมือกันกลับเข้าไปในบ้านพร้อมความรู้สึกที่เริ่มเปลี่ยนไปในขณะที่ครอบครัวคอยดูแลพันอย่างดีเธอได้ใช้ชีวิตไปวันๆเคียงข้างณภัสด้วยความรู้สึกพิเศษที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจทั้งสองใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขโดยเฉพาะการเตรียมห้องและจัดของใช้เด็กเพื่อรอรับสมาชิกใหม่ท่ามกลางบรรยากาศความรักที่ตลบอบอวลไปทั่วแม้จะยังไม่มีการสารภาพรักออกมาตรงๆแต่ทุกคนก็สัมผัสถึงบรรยากาศดีระหว่างสองคนทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีจนกระทั่งในวันคลอดลูกของพันธุ์จู่ๆเดชก็โผล่มาที่โรงพยาบาลพร้อมข่าวช็อกสะเทือนอารมณ์เขากล่าวอ้างว่าผล DNA ระบุแล้วว่าลูกในท้องของพันธุ์ไม่ใช่ลูกของเขาแต่มันอาจจะเป็นลูกของณภัสก็เป็นได้ข่าวที่ว่าลูกในท้องพันธุ์อาจเป็นลูกของณภัสทำเอาเจ้าตัวตกใจจนร่างสั่นเทาเขารีบคว้ากระดาษผลตรวจ DNA จากมือเดชมาดูทันทีนี่มันไม่จริงนะทำไมจู่ๆลูกถึงกลายเป็นลูกของฉันได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เอกสารตรงหน้าบอกชัดแล้วว่า DNA ไม่ตรงกับผมแต่ตรงกับพี่ต่างหากพันนอนสลบสลายไม่ได้สติหลังคลอดบุตรจึงไม่รับรู้ถึงเรื่องราววุ่นวายนี้ด้วยณภัสมองหน้าเดชอย่างสับสนไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายที่มาบอกเป็นความจริงหรือแค่หาเรื่องป่วนถ้าไม่เชื่อก็ตรวจหมายเอาสิแต่อย่าลืมนะว่าถ้าเด็กนั่นเป็นลูกของพี่จริงมันก็เท่ากับว่าพี่นอกใจแฟนพี่เองแล้วมีลูกกับเมียผมชัดๆพันเป็นภรรยาของฉันไม่ใช่เมียแกอีกอย่างฉันไม่เคยนอกใจจอยสักนิดทั้งหมดนี่มันเรื่องบังเอิญและฉันก็ไม่เคยมีอะไรกับพันมาก่อนด้วยอย่าให้ผมต้องตอกย้ำนะว่าเอกสารไม่เคยโกหกพี่คิดว่าจะแก้ตัวยังไงดีล่ะทั้งกับแฟนพี่เองแล้วก็ครอบครัวของพี่เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏณภัสกำหมัดแน่นแทบจะชกหน้าเดชให้หายหลงตัวเองแต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยเขาเป็นห่วงทั้งพันและลูกจึงตัดสินใจเดินไปหาหมออย่างใจเย็นที่สุดคือแบบนี้นะครับจากผล DNA ที่ตรวจมันพบความจริงบางอย่างที่ทำให้ต้องสรุปว่าลูกน้อยที่เกิดมาท่าทางจะเป็นลูกของคุณณภัสนะครับไม่จริงครับมันเป็นไปไม่ได้ผมกับพันธุ์ไม่เคยมีอะไรกันทำไมลูกถึงเป็นลูกของผมได้ล่ะก็ผมเข้าใจว่ามันอาจจะงงๆสักหน่อยแต่ลองคิดย้อนดูให้ดีนะครับว่าเมื่อไหร่ที่คุณกับคุณพันธุ์อาจจะอาจมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกว่าคนอื่นที่จะรู้ได้นะครับณภัสเริ่มใช้ความคิดพยายามรื้อฟื้นความทรงจำแต่แล้วก็เบิกตาโพลงนึกถึงเหตุการณ์เมื่อราวๆ8 เดือนก่อนคืนนั้นเขากับพันธุ์ทะเลาะกันหนักมากหลังจากกลับจากงานแต่งของเพื่อนที่ทั้งคู่ไปด้วยกันต่างคนต่างเมามากจนควบคุมสติไม่อยู่สุดท้ายเลยพากันเข้าไปในห้องนอนใหญ่
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างไม่รู้ตัว แต่ทั้งคู่กลับตกลงกันว่าจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นและจะไม่พูดถึงมันอีกโดยคิดไปเองว่าคงไม่มีอะไรแค่เมาไปหน่อยเท่านั้นเองเพราะตอนนั้นพันก็บอกว่ายังไม่ท้องทั้งที่จริงแล้วพระเจ้ามันเป็นไปได้ยังไงผมกับพันมีอะไรกันได้ยังไงณภัสกุมขมับแน่นเดชอ้าปากค้างส่วนคุณหมอก็พยักหน้าอย่างเข้าใจถ้างั้นผมว่าเราควรตรวจ DNA ใหม่เพื่อความแน่ใจแต่มีโอกาสสูงมากที่ลูกน้อยจะเป็นลูกแท้ๆของคุณจริงๆนะครับณภัสกุมขมับแน่นสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในใจลึกๆกลับมีความรู้สึกยินดีเล็กๆผุดขึ้นมาในที่สุดเขากับพันก็มีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวที่แท้จริงกับลูกที่เกิดจากความรักของเขาเองทว่าพอนึกถึงจอยขึ้นมาความรู้สึกผิดก็บีบคั้นหัวใจณภัสรู้ว่าถึงเวลาที่เขาต้องตัดสินใจเลือกทางเดินของชีวิตแล้วผลตรวจ DNA ยืนยันชัดว่าลูกของพันเป็นลูกของณภัสจริงๆข่าวนี้สร้างความตกใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะพันที่เพิ่งรู้ข่าวหลังจากฟื้นขึ้นมาทำไมเราถึงได้ทั้งที่เราไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนพี่ณภัสต้องเป็นพี่เอาเปรียบหนูตอนเมานะสินะไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่พันสะอื้นให้ส่วนณภัสคุกเข่าลงต่อหน้าเธอพร้อมสีหน้าที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดพี่ขอโทษพี่เองก็มึนงงไม่ต่างจากพันแต่ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเชื่อว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจเราสองคนคงเมามากเกินไปก็เลยพานทำอะไรโดยไม่รู้ตัวแต่พี่ก็ดีใจนะที่ลูกเป็นของเราจริงๆพันเบะปากงอนแต่พยักหน้ารับอย่างเข้าใจเธอเองก็มีส่วนผิดไม่น้อยที่เมาจนควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างไรก็ตามถือว่านี่คือโชคชะตาที่ทำให้ทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันอย่างแท้จริงพอทุกอย่างกระจ่างชัดแล้วณภัสก็ตัดสินใจเล่าความจริงให้จอยฟังสาวสวยถึงกับตะลึงและโมโหจนหน้าแดงก่ำไม่จริงใช่ไหมคะพี่ทำแบบนี้ลงไปได้ยังไงพี่นอกใจจอยไปมีอะไรกับคนอื่นแล้วพี่จะให้จอยทำยังไงจอยรักพี่นะพี่ขอโทษจอยเรื่องมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญพี่ตัดสินใจแล้วว่าจะรับผิดชอบพันและลูกพี่ว่าเราเลิกกันเถอะนะจอยเสียใจมากแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับและเข้าใจเธอรู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีวันเอาชนะพันและลูกในท้องของเธอได้สู้เธอถอยออกมาดีกว่าจอยจึงเก็บข้าวของย้ายไปใช้ชีวิตที่อเมริกาให้ไกลจากความเจ็บปวดนี้ทั้งหมดส่วนเดชเขาก็ได้แต่กัดฟันกรอดเมื่อแผนแย่งพันกลับมาไม่สำเร็จสุดท้ายจึงตัดสินใจไปแต่งงานกับแฟนเก่าโดยคิดว่ายังไงก็คงหาผู้หญิงที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเวลาผ่านไปเกือบปีครอบครัวเล็กๆของณภัสและพันก็ขยายใหญ่ขึ้นเมื่อพวกเขามีน้องสาวคนใหม่ที่เกิดมาด้วยความรักของทั้งคู่ส่วนน้องพิมพ์ณภัสตอนนี้ก็เติบโตน่ารักสมวัยเป็นขวัญใจของทุกคนแม้จะผ่านอุปสรรคมามากมายแต่ความรักที่แท้จริงก็เบ่งบานได้ในที่สุดไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยการจำยอมหรือจำเป็นก็ตามเพราะเมื่อเวลาผ่านไปความอบอุ่นความเข้าใจที่มีให้กันก็สามารถเปลี่ยนหัวใจของทั้งคู่ได้อย่างช้าๆจนกลายเป็นความรักแท้ที่ยั่งยืนหยัดฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้ในที่สุดขอบคุณนะที่ยอมรับและให้โอกาสพี่รักพันและลูกๆที่สุดในชีวิตเลยหนูก็รักพี่ณภัสค่ะที่ผ่านมาหนูคิดว่าเราโชคร้ายที่ต้องมาเจอกันแต่ที่จริงแล้วการได้เจอพี่คือโชคดีที่สุดในชีวิตของหนูเลยทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างเปี่ยมสุขก่อนจะจูงมือลูกๆเข้าไปในบ้านเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความสุข
ความรักมากมายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จบบริบูรณ์